วัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อราวตากผ้านะครับซึ่งถ้าหากว่าใครมีราวตากผ้าอลูมิเนียมนะครับที่ข้อต่อข้องอหักนะครับก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับซึ่งราวตากผ้าอันนี้นะครับเป็นราวตากผ้าเก่าที่ใช้มาประมาณ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็พวกข้อต่อข้องอต่างๆเนี่ยมันได้มีการแตกแล้วก็หักไปเยอะเลยนะครับราวตากผ้าอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีกันอยู่หลายๆบ้านนะครับแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมนะครับถ้าหากว่าซื้อใหม่นะครับก็อย่างน้อยก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับซึ่งก็มีราคาแพงอยู่พอสมควรนะครับคราวนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการซ่อมราวตากผ้านะครับด้วยข้อต่อข้องอ PVC นะครับก็จะมีข้อต่อ PVC นะครับที่เป็น3ทางแล้วก็4ทางนะครับแล้วก็มีตัวปิดด้วยนะครับที่เราจะทำฐานล้อให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ทำการเข็นได้นะครับเพราะว่าราวตากผ้าอลูมิเนียมที่เราใช้อยู่นะครับแบบนี้นะครับพวกล้อต่างๆเนี่ยก็จะมีการแตกหักได้ง่ายนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยลองไปสังเกตดูนะครับก็ส่วนมากล้อก็จะไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อต่อข้องอต่างๆนะครับที่เวลาตากแดดนานๆเนี่ยมันก็จะมีการกรอบบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรต่างๆพวกนี้ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับคราวนี้เราก็จะมีวิธี DIY นะครับที่เราไปหาซื้อพวกข้อต่อข้องอมานะครับเดี๋ยวผมจะให้พาไปดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับที่ได้ทำการถอดรื้อออกมาแล้วนะครับราวตากผ้านะครับที่เป็นยาวๆนี้นะครับถ้าท่านใดลองสังเกตที่บ้านดูนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับที่มีความยาวประมาณ1 เมตร 40 เซนนะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะเจอบ่อยนะครับก็คือมีการแตกแล้วก็หักนะครับอย่างนี้นะครับมีการแตกหักก็เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับก็รูดออกมาได้เลยนะครับเนี่ยก็รูดแล้วก็ดันออกไปทางนี้เลยนะครับสำหรับพวกข้อต่ออลูมิเนียมอะไรพวกนี้นะครับสังเกตว่าจะไม่ได้กลมซะทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นพวกข้อต่อข้องอต่างๆนะครับที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะครับจะเป็นข้องอ3/4นะครับนี่จะเป็น3ทาง PVC นะครับเราจะใช้3/4หมดเลยนะครับเพื่อที่จะได้เข้ากับขนาดของตัวท่อนี้ได้นะครับแต่ว่าในการที่จะเข้าไปเนี่ยก็จะไม่ได้วงกลมพอดีเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการทุบก่อนนะครับนี่นะครับก็ใช้ค้อนทุบเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตรงนี้นะครับมีการถูกบีบเข้าไปนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าไปในนี้ได้นะครับไม่ทุบให้แบนไปสักนิดนึงนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะสวมข้อพวกนี้ต่างๆเข้าไปได้นะครับนี่ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับเพราะว่าได้ทดลองแล้วนะครับต้องมีการทุบเล็กน้อยนะครับทุกอันเลยนะครับถ้าหากว่าเราจะเข้าข้อต่อข้องอต่างๆนะครับส่วนอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่เป็นราวด้านข้างนะครับถ้าใครสังเกตราวที่บ้านนะครับว่าจะเป็นด้านข้างแบบนี้นะครับที่อยู่ตามด้านข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ข้างบนกับตรงกลางนะครับอันนี้เราก็จะไม่ได้ใช้นะครับส่วนตรงนี้ก็เราก็ไม่ได้ใช้เช่นกันนะครับที่เป็นขานะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้พวกข้อต่อ PVC อะไรพวกนี้นะครับก็จะบังคับทิศทางโดยการซื้อท่อพวก PVC นะครับอันนี้ผมได้ซื้อท่อ PVC มาประมาณก็ยาวประมาณ5 เมตรนะครับตัดนะครับเป็นส่วนๆไว้นะครับก็ตรงด้านขานะครับจะมี2ท่อนนะครับสังเกตว่าอลูมิเนียมที่ใช้ทำราวตากผ้าทั่วไปนะครับ8 ชิ้นนะครับที่มีความยาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นขานะครับที่เป็นขา4 เสานะครับสังเกตว่าเนี่ยมีรอยบุบเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าใช้งานมานานแล้วนะครับประมาณ10 ปีได้แล้วส่วนขาเนี่ยจะมี2 ส่วนด้วยกันนะครับก็คือส่วนที่เป็นท่อนบนแล้วก็ส่วนที่เป็นท่อนล่างนะครับแต่เดิมถ้าเราถอดออกมาเนี่ยก็จะเป็นเสาเดียวกันนะครับจะเป็นเสาเดียวกันแบบนี้แต่ว่าเราต้องมาทำการตัดนะครับเพราะว่าพวกข้องอต่างๆเขาหักหมดแล้วนะครับก็เลยต้องทำการตัดใหม่แล้วก็จะเสริมข้องอของเราที่เราได้ทำการซื้อเข้าไปนะครับส่วนสำหรับไฮไลท์เลยนะครับก็คือล้อนะครับนี่นะครับพวกล้อต่างๆที่เราจะใส่ฐานนะครับเราก็ไปหาตัวปิดแบบนี้มานะครับนี่นะครับแต่เดิมเนี่ยตัวปิดจะไม่มีรูนะครับอันนี้ผมเจาะรูไว้นะครับเพื่อที่จะสวมล้อตรงนี้เข้าไปได้นะครับนี่นะครับล้อนี้ก็ไม่แพงนะครับซื้อมาประมาณอันละ20 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะลองคำนวณต้นทุนกันนะครับว่าประมาณเท่าไหร่ส่วนข้อต่อ3 ทางนะครับนี่นะครับเรียกว่า3 ทางตั้งฉากนะครับอันนี้ก็จะตกอยู่อันละประมาณ18 บาทนะครับนี่นะครับอันละ18 บาทนะครับ3/4เหมือนกันส่วนอันนี้จะเป็น4 ทางตั้งฉาก PVC นะครับ3/4เหมือนกันนะครับก็ตกอันละ20 บาทนะครับนี่ครับก็จะแยกเป็นส่วนเลยนะครับอันนี้3 ทางมี4 อันแล้วก็4 ทางตั้งฉากก็จะมี4 อันนะครับแล้วมาดูตรงส่วนนี้บ้าง3 ทาง PVC 3/4เหมือนกันนะครับ
อันละ7 บาทนะครับ3 ทางแบบนี้นะครับเราจะใช้12 ชิ้นนะครับแล้วก็มีตัวล้อของเขาด้วยนะครับเราก็เจาะรูก่อนนะครับใช้ดอกสว่านนะครับเจาะรูเข้าไปเลยครับแล้วก็สวมล้อเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตอย่างนี้ครับเราก็จะได้ล้อแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าประกอบไปแล้วเนี่ยจะให้ความแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะมีการยิงรีเวทไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าท่อ PVC กับอลูมิเนียมเนี่ยทากาวก็คงจะไม่อยู่นะครับก็จะต้องใช้วิธีการยึดโดยการใช้รีเวทนะครับแต่ที่แนะนำเลยนะครับสำหรับล้อนะครับก็ควรจะซื้อแบบที่มีตัวล็อกได้ด้วยนะครับเพื่อกันล้อวิ่งนะครับก็อันละ20 บาทนะครับก็4 อันนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะครับสำหรับการตัดท่อ PVC เราก็ใช้กรรไกรตัดท่อนี้นะครับก็จะง่ายหน่อยนะครับล้อราวตากผ้าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะเป็นพลาสติกลักษณะคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับอย่างล้อพวกนี้ก็จะเป็นล้ออะไหล่นะครับแต่ว่าในอะไหล่ที่ผมมีอยู่ในเนี้ยก็จะไม่มีตัวล็อกนะครับซึ่งตัวนี้มีตัวล็อกก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะครับเวลาตากผ้าเราก็จะได้ไม่วิ่งไปไหนด้วยนะครับนี่นะครับเบอร์14ก็เป็นการล็อกตรงนี้ไว้ส่วนเบอร์12นะครับเราก็จะไว้จับน็อตตัวนี้นะครับนี่ผมประกอบแล้วนะครับก็ยึดไว้แบบนี้นะครับก็จะอยู่แล้วครับเราก็จะเขียนได้เลยนะครับด้านบนสุดนะครับที่เป็นส่วนแรกนะครับเราก็เตรียมไว้แบบนี้นะครับก็คือเป็น3 ทางนะครับใช้3 ทางตัวนี้นะครับเชื่อมตรงกลางนะครับไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับซึ่งลักษณะที่เชื่อมตรงนี้นะครับก็คือจะไปแทนเหล็กตัวเดิมนะครับตอนแรกจะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใส่ข้อต่ออะไรต่างๆตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่เข้ากันนะครับจะเข้ากันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีนะครับเสริม3 ทางนะครับตรงกลางแทนนะครับตัวนี้ไม่เอานะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราจะประกอบส่วนด้านบนก่อนนะครับก็ใช้วิธีหงายก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ยิงรีเวทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลองประกอบให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะทำการยิงรีเวทเลยนะครับเพื่อที่จะดูระยะด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นข้อต่อต่างๆนะครับนี่นะครับ3 ทางตั้งฉากนะครับอันนี้ก็จะเป็น3 ทางนะครับคราวนี้เราจะมาประกอบส่วนกลางกันต่อเลยนะครับเพื่อให้แน่นหนานะครับก็ใช้พวกค้อนยางแบบนี้นะครับตอกเพราะว่ารูท่อ PVC นะครับเขาก็จะมีขอบของเขาอยู่นะครับจะลองประกอบขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยยิงรีเวทที่หลังนะครับสามารถทำได้2 ทางนะครับก็คือจะยิงก่อนหรือยิงที่หลังก็ได้นะครับถ้ายิงก่อนก็ค่อนข้างต้องชัวร์นะครับว่าประกอบเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมจะลองประกอบให้ดูก่อนนะครับข้อต่อต่างๆนะครับก็จะเหลือน้อยลงแล้วนะครับ
เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับก็หาตัวปิดมานะครับแล้วก็เจาะรูไว้นะครับหาล้อมาใส่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็หาล้อที่มีระบบเบรกในตัวนะครับนี่นะครับฝืดนะครับก็ไม่วิ่งนะครับนี่นะครับก็จะมีออนมีออฟนะครับสังเกตง่ายๆครับอันนี้ออฟนะครับอันนี้ออนนะครับออฟก็จะมีเขี้ยวนะครับตรงนี้ครับนี่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นฝาครับเจาะรูไว้ครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับก็นี่เป็นน็อตตัวเมียนะครับนี่นะครับก็ขันตึงมือแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ประแจช่วยล็อกอีกทีหนึ่งนะครับใส่เบอร์14เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เบอร์12นะครับขันข้างในครับนี่เรียบร้อยแล้วครับถ้าเป็นไปได้นะครับตรงนี้เราจะไม่ยิงรีเวทนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าล้อเนี่ยมีการหมุนอยู่ตลอดนะครับน็อตอาจจะคลายตัวได้สักวันหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคลายตัวเนี่ยเราก็ถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับแล้วก็ค่อยสวมเข้าไปนะครับส่วนนี้ที่อยู่ด้านล่างอยู่แล้วจะไม่ค่อยหลุดนะครับก็ไม่จำเป็นต้องทากาวก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างจะลงไปด้านล่างอยู่แล้วนะครับเอาไว้เผื่อซ่อมแซมในวันข้างหน้านะครับเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเรามาเจาะรูแล้วก็ยิงรีเวทกันเลยครับเวลาลากจะได้ไม่หลุดนะครับข้อต่างๆนะครับที่เป็นระหว่างPVC นะครับพลาสติกกับอลูมิเนียมนะครับลืมบอกไปนะครับก่อนที่เราจะจับตั้งนะครับเดี๋ยวใช้น้ำหนักตัวเรานะครับกดลงไปทีละจุดนะครับก็จะได้ยินเสียงบีบระยะเข้ากันอีกนะครับก็จะทำให้รู้สึกแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับที่เราจะเคยตากกันไว้อยู่แล้วครับก็แตกหักไปเยอะแล้วนะครับก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับถ้าว่าอันไหนแตกหักก็เราก็รูดออกไปเลยนะครับทิ้งไปเลยครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับก็ได้ราวตักผ้าที่สามารถหมุนได้นะครับด้วยงบประมาณประหยัดนะครับในการซ่อมแซมนะครับแล้วก็พวกข้อ PVC แบบนี้นะครับรับรองว่าอยู่ได้นานเป็นอีก10 ปีแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเทียบกับท่อพลาสติกของเดิมนะครับที่มีติดมากับตัวนี้นะครับใส่ล้อแล้วดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ล้อตรงนี้นะครับมีการล็อกได้ด้วยครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มเจาะรูแล้วก็ยิงรีเวทกันเลยนะครับดอกใช้เจาะนะครับก็จะเป็นดอก4 มิลนะครับเดี๋ยวเราใช้หัวนี้นะครับที่เป็น 4.0 นะครับกดรีเวทก่อนนะครับแล้วก็สวมเข้าไปครับเสร็จแล้วก็ล็อกครับเรียบร้อยครับคราวนี้ก็จะเป็นการยึดที่แน่นหนาแล้วนะครับก็ปล่อยมาลูกรีเวทก็หล่นนะครับการยิงลูกรีเวทนะครับผมจะยิงจากข้างใต้นะครับเพื่อเก็บงานด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการซ่อมแซมราวตากผ้านะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ